บ้านที่แตมกับแพนทำมาดูนี้ก็เป็นบ้านที่ชื่อว่า Canvas House ใช่ไหมครับ Canvas House พี่ก็คือบ้านที่เหมือนเป็นผืนผ้าใบอย่างนี้หรอใช่เจ้าของก็คือเป็นคนแต่งเติมเอลิเมนต์ข้างในตามความชอบของเขาได้เลยครับมันเป็นงานศิลปะแต่ว่าเราเปิดคลิปมาเนี่ยภาพที่หลายๆคนเห็นก็อาจจะรู้สึกว่ามันดูแบบว่าไม่ได้เป็นบ้านแบบบ้านพักอาศัยเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันอื่นๆใช่ที่แฝงอยู่ในบ้านนี้ด้วยใช่ไหมครับผมคือบ้านหลังนี้มีเรียกว่ามันติฟังก์ชันคือมีหลายฟังก์ชันมากเพราะว่าทางเจ้าของทำเสื้อผ้าสำเร็จรูปด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักเต้นด้วยเป็นครูสอนเต้นครับแล้วทีนี้เขาก็อยากให้บ้านของเขาสร้างแล้วสามารถใช้ทุกตารางเมตรได้คุ้มค่าสามารถ make money ได้จากทุกตารางเมตรในบ้านหลังนี้ครับผมก็คือฟังก์ชันก็จะมีส่วนของที่เรานั่งอยู่นี้คือสตูดิโอครับผมแล้วก็จะมีส่วนของห้องสตูดิโอซ้อมเต้นนะครับที่เปิดให้คนนอกเข้ามาเช่าได้แล้วก็เปิดสอนคลาสเต้นอยู่ที่ชั้น2นะครับแล้วก็โซนด้านหลังก็จะมีโซนที่จะเปิดเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟด้วยซึ่งจะเทคนิคตัวคอร์ดข้างบ้านเจ้าของบ้านนะครับก็จะมีน้องๆในทีมที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเยอะใช่ไหมครับโซนด้านหลังเนี่ยก็เลยอยากให้ทำเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่จะเซิร์ฟเป็นประมาณ5-6 ห้องนอนนะครับสำหรับน้องๆในทีมก็คือพักที่นี่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เลยครับแล้วก็จะมีส่วนหลักๆของบ้านแล้วเป็นส่วนห้องครัวไดนิ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็โซนมาสเตอร์เบดรูมครับผมแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยชั้นบนสุดโอ้โหคือครบเลยแล้วก็ไม่ได้แค่บ้านพักอาศัยอย่างเดียวนะดังนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของการคิดพวก circulation หรือการแบ่ง zoning ให้มันมีแบบ public private ที่แตกต่างชัดเจนใช่อันนั้นผมว่าเป็นโจทย์ที่ challenge มากสำหรับเรื่องของการที่เราจะแบ่งโซนที่มันเป็น public กับ private ยังไงแล้วมันจะเชื่อมถึงกันได้ยังไงซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆดูกันไปทีละส่วนทีนี้อยากจะถามเพิ่มเติมถึงเรื่องของงาน exterior แล้วก็ตัวบ้านนะครับคือตอนแรกที่แตมส่งรูปให้พี่ดูก็รู้สึกว่ามันเป็นบ้านสีขาวๆที่แบบมาตั้งแบบโดดเด่น outstanding จากโดยรอบมากเนี่ยวันนี้พอพี่แบบมาขับมาในที่จริงก็เห็นว่าจริงถนนซอยก็แบบไม่ได้กว้างมากระยะเพื่อนบ้านก็ประชิดเลยเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าบริบทถูกนำมาคิดยังไงบ้างแล้วก็อย่างการที่บ้านออกมาเป็นสไตล์แบบนี้เป็นโทนสีแบบนี้เนี่ยเป็น reference จากเจ้าของบ้านโดยตรงหรือเปล่าฮะหรือว่าเรามีการเสนอมีการพูดคุยกันยังไงครับอาจจะขอตอบจากบริบทก่อนครับด้วยซอยเนี่ยครับเป็นซอยลาดพร้าว26ซึ่งเป็นซอยที่แคบมากแล้วก็ซอยนี้เป็นซอยตันด้วยวันที่มาดูวันแรกก็ทั้งหมดซ้ายขวาเป็นพื้นที่รกร้างทางข้างบ้านเนี่ยครับณตอนนั้นจะเป็นบ้านล้างใช่แล้วก็โซนด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักอาศัยครับทีเนี้ยเราเริ่มจากพื้นที่90ตารางวาซึ่งค่อนข้างที่จะกระชับว่ากระทัดรัดอย่างที่สแตมเล่าไปว่าพื้นที่การใช้งานหรือฟังก์ชันค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็แน่นทีนี้เราก็เลยเริ่มจากฟังก์ชันทั้งหมดก่อนว่าเราจะเริ่มต้นพื้นที่การใช้งานทั้งหมดกี่ชั้นแล้วก็กลับมาที่ requirement ของทางเจ้าของบ้านอันนี้เป็นโจทย์หลักเลยคืออยากให้บ้านทั้งหมดดูเป็นสีขาวทั้งหลังหมดเลยใช่อันนี้คือโจทย์หลักที่พวกผมมองว่าท้าทายมากเพราะว่าการที่ทำบ้านสีขาวทั้งหลังนี่มีหลายมุมมองที่เราต้องคิดถึงแต่ในเรื่องของ exterior ครับแล้วก็เรื่องของบริบททิศทางแดดลมฝนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทิศที่ปกติเลยครับหมายถึงว่าทางทิศตะวันตกเราจะมีผนังสีขาวอันใหญ่ที่เราจะเห็นทางหน้าเลยครับทางทิศใต้ก็จะเป็นผนังเหมือนกันเราจะเริ่มจาก2มุมนี้ก่อนใช่ครับโดยการจัดวางตัวบ้านก็จะชิดไปทางด้านทิศตะวันตกแล้วก็ชิดไปทางด้านทิศใต้แล้วเปิดพื้นที่ขอบทางด้านทิศตะวันออกกับทางด้านทิศเหนือครับก็คือฝั่งที่เป็นตะวันออกเนี่ยเป็นส่วนที่มีระแนงไม่ได้ทึบมากเลยใช่ครับแล้วก็เป็นส่วนบันไดภายนอกอะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่ครับทีนี้พอฟังก์ชันมันเยอะเนี่ยครับมันก็จำเป็นต้องถูกผลักให้เป็นอาคารที่สูงขึ้นตรงนี้มันมีอะไรที่เราต้องคำนึงถึงบ้างฮะก็จะมีที่ต้องคำนึงถึงคือเรื่องของเซตแบ็กก่อนนะครับพออาคารขึ้นไปสูงเซตแบ็กก็ต้องเยอะตามนะครับแต่เราก็จะมีเรื่องว่าเพราะว่าเราอยากใช้พื้นที่ตารางเมตรให้ได้ประโยชน์มากที่สุดใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องว่าถ้าเราอยากลดระยะเซตแบ็กเข้าไปผนังฝั่งที่เป็นทิศตะวันตกอย่างเงี้ยก็จะเป็นผนังทึบเลยไม่มีช่องเปิดครับผมหรือว่าผนังฝั่งโซนทิศใต้ที่เป็นด้านหลังบ้านบางส่วนก็จะเป็นผนังทึบไปเลยครับผมแล้วก็เรื่องบันไดหนีไฟอันนี้ก็ต้องเข้ามาครับทีนี้อยากจะให้เริ่มจากฟังก์ชันของชั้น1ก่อนเลยฮะว่าพอเข้ามาเนี่ยเราเจอกับพื้นที่ส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะ
พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราจะเจอที่จอดรถก่อน ครับ นะครับที่จอดรถเนี่ยจอดได้ประมาณ 3-4 คันครับผมแล้วก็ในคอร์ดด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับจะมีบันไดที่ชูขึ้นไปในส่วนของโซนพับลิกที่เป็นชั้น2ที่เป็นห้องสตูดิโอซ้อมเต้นเพื่อที่จะรองรับว่าคนนอกเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องผ่านตัวบ้านสามารถเดินขึ้นข้างบนได้เลย circulation จะไม่คลอสกันนะครับแล้วก็จะมีคอร์ดด้านข้างซ้ายของบ้านครับผมที่จะเชื่อมไปถึงโซนด้านในที่เป็นคาเฟ่กาแฟนะครับแล้วก็มีส่วนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นส่วนเหมือนสตูดิโอหลักของบ้านที่เราเข้ามาแล้วก็เจอสตูดิโอส่วนนี้แล้วก็อย่างส่วนของลิฟต์เองก็คืออยู่ด้านนี้นะด้านหน้าใช่ครับทีนี้พอเป็นบ้านสีขาวอย่างเมื่อกี้ที่แพนมีการพูดว่ามันต้องมีการคำนึงถึงหลายเรื่องเหมือนกันถ้าพี่ขอเริ่มจากภายนอกก่อนว่าการเลือกวัสดุหรือการออกแบบฟาซาดเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องระวังหรือต้องคิดถึงมากกว่าปกติบ้างครับในเรื่องของสีผมว่าน่าจะเน้นไปที่เรื่องของความชอบเป็นหลักใช่แต่ว่าตอนที่เราเลือกกันจริงๆครับเรามีการเทสสีที่หน้างานก่อนก็คือจะมีแบบเป็นตารางประมาณแบบ10เฉดสีของสีขาวคือสีขาวมีหลายเฉดมากใช่หลายเฉดมากก็อาจจะต้องเลือกเฉดที่ถูกใจแล้วก็เข้ากับบริบทหมายถึงว่าพอลองที่หน้างานจริงแล้วมันจะไม่เหมือนกับที่เราลองในสตูดิโอใช่อันนี้เลยต้องมาลองที่หน้างานจริงแล้วก็อาจจะมีการลองของแต่ละผนังเพราะว่าผนังแนวตั้งกับแนวนอนเฉดสีที่ได้ก็จะต่างกันใช่ครับอย่างนั้นถ้าเกิดสรุปโดยรวมก็คือภายนอกมันก็จะมีแค่เป็นผนังที่ฉาบเรียบทาสีเฉยๆก็เป็นสีขาวแล้วก็จะมีส่วนของฟาซาดที่เป็นประแดงอลูมิเนียมครับซึ่งอันนี้ก็อบสีจากโรงงานมาครับกลับมาที่ข้างในปุ๊บเราก็ยังมีตารางเหมือนเดิมก็มีการเทสสีที่ผนังก่อนครับอันนี้ในเรื่องของผนังแต่ว่าเรื่องฝ้าครับก็มีการทดลองเหมือนกันก็คือหลักๆบ้านหลังเนี่ยครับเรื่องสีจะมีการทดลองหน้างานจริงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นฝ้าปุ๊บพอเราไปทาสีขาวปุ๊บมันจะเป็นคนละเฉดกับตัวผนังเนื่องด้วยมิติของสีอะไรเงี้ยครับก็พยายามดูแล้วก็เทสจากหน้างานจริงอย่างที่บอกว่าพอเป็นแนวตั้งกับแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็จะลามมาที่ตัวพื้นด้วยครับอย่างเช่นพื้นของชั้นเนี่ยครับก็จะเป็นพื้น PU แล้วก็ถ้าจะสังเกตที่ตัวผนังกับพื้นตรงเนี้ยจะมีการเชื่อมต่อกันโซนนี้จะเป็นสตูดิโอใช่ครับก็แทนที่จะมีฉากมาตั้งเราก็อินทิเกรตตัวผนังใช่เป็นผนังตัวนี้ครับจะรอ precast มาเป็นสำเร็จเพื่อความเนียบขึ้นแล้วก็ค่อยมาโป๊แต่งแล้วก็เชื่อมกับผนังครับตัวนี้ก็จะเป็นพื้น PU ที่ลามขึ้นไปอาจจะเห็นเส้นขอบนิดหน่อยครับเพื่อให้แบ่งเส้นชัดเจนตอนเวลาเราเก็บงานครับกับตัวผนังที่เป็นสีปกติครับทำไมถึงเลือกเป็น PU อย่างถ้าเกิดเราเลือกวัสดุอื่นอย่างเป็นแบบ epoxy หรืออะไรแบบนี้ได้ไหมครับผมว่าเจ้าของมีความคุ้นเคยหนึ่งครับมีความเนื่องด้วยเล่นสเก็ตมีเข้าใจเรื่องสตรีทใช่เข้าใจเรื่องวัสดุอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อดีแล้วก็เนื่องด้วย PU มีความทนต่อความชื้นดีกว่าหมายถึงว่าถ้าอยู่ชั้นหนึ่งเรื่องความชื้นหรือการโกงตัวเนี่ยจะมีน้อยกว่าใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของความร้อนเช่นกันก็จะไม่ร้อนเท่ากับตัวอื่นใช่ครับอย่าง PU มันก็คือตัวโพลียูรีเทนที่มันเป็นเหมือนเราทำการเคลือบไปใช่ไหมใช่ครับทีนี้ถามต่อนิดนึงว่าเราพอมันเป็น PU เนี่ยเรื่องของความทนทานของรอยหรือว่าคราบอะไรเงี้ยจริงๆเราก็พอเห็นว่ามันก็มีอยู่นะใช่ครับถ้าเกิดมองที่พื้นตอนนี้ครับอันนี้คือพื้นที่ใช้งานจริงๆเลยในชีวิตจริงยกลากเลิกอะไรใดๆมีการ move หรือว่าขนย้ายหรือว่ารอยที่เกิดจากเฟอร์นิเจอร์ครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าถ้าเราเลือกใช้ PU ปุ๊บสิ่งพวกนี้อาจจะต้องมีเกิดขึ้นแน่ๆใช่ครับแต่ว่าถ้าจะขัดล้างอะไรได้ครับสมมติเป็นรอยเปื้อนอย่างเงี้ยครับเนื่องด้วย PU มีความทนทานต่อเคมีก็เลยเราสามารถใช้น้ำยาขัดทุกอย่างได้เลยใช่อาจจะมีข้อสังเกตแค่รอยขนแมวเราอาจจะต้องยอมรับนิดนึงซึ่งสามารถเป็นเทนได้ง่ายในอนาคตครับก็คือสมมติคิดว่าเป็นพวกแบบตามโรงงานโกดังต่างๆเขาก็ฉีดน้ำขัดอะไรมาได้เต็มที่ปกติเลยครับใช่ทีนี้อย่างพื้นที่ส่วนหน้าตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นดับเบิลรูมด้วยนะครับแล้วก็เกิดการเชื่อมโยงกับชั้น2ด้านบนนะมันมีการคิดถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานแบบไหนที่พิเศษกว่าปกติทั่วไปไหมฮะเหมือนอันนี้ครับคือเนื่องจากว่ามันเป็นสตูดิโอใช่ไหมครับแล้วคือ
เป็นตามสไตล์การทำงานของเจ้าของบ้านด้วยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นอกจากจะเป็นสตูดิโอให้เช่าแล้วก็ยังเป็นสตูดิโอแล้วก็ working space ของเจ้าของบ้านด้วยครับผมทีเนี้ยพอเราเริ่มคุยไอเดียกับทางเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าปกติเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะง่ายๆเลยเหมือนว่ามีการโยนไอเดียกันไปมาตะโกนคุยกันหรือว่าโยนของส่งของแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้ส่วนที่เป็นที่นั่งทำงานเขาอะอยู่ตรงชั้นลอยข้างบนนะครับซึ่งจะมีการเปิดเชื่อมถึงส่วนสตูดิโอข้างล่างซึ่งถ้าสมมุติว่าน้องๆทำงานอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาอยู่ข้างบนก็สามารถโยนไอเดียไปมาได้แล้วก็โยนสินค้าไปมาได้ด้วยครับผมใช่มันเหมือนมันเกิดจากวิถีชีวิตที่เขาใช้ประจำวันที่เขาอยากได้ครับทีนี้อยากจะให้เล่าถึงพื้นที่ด้านหลังพี่ก็พอจะรู้แหละว่ามันต้องเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เชื่อมต่อไปฮะแต่วิธีการดีไซน์ในเรื่องของบานต่างๆก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างคลีนมากๆไม่เห็นการเซาะร่องเป็นมือจับหรืออะไรใดๆเลยอย่างเงี้ยเห็นว่ามันก็มีคอนเซปต์ในเรื่องของการออกแบบประตูในบ้านหลังนี้ด้วยใช่ไหมครับผมประตูในบ้านหลังเนี้ยทุกบานนะครับจะไม่มีลูกบิดประตูเลยไม่มีเลยไม่มีการเซาะร่องไม่มีหรอไม่มีเลยคือคอนเซ็ปต์ห้องน้ำอะไรอย่างงี้มีไหมห้องน้ำก็ไม่มีครับพี่ไม่มีใช้การผลักหมดเลยแต่เป็นประตูข้างนอกอาจจะยังพอมีประตูข้างนอกตรงนี้เพราะว่ามันต้องล็อกได้อาจจะมีแค่ประตูด้านหน้าแต่ว่าประตูในบ้านทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ขึ้นไปเข้ามาชั้น1แล้วก็ขึ้นไปชั้น2เนี่ยไม่มีมือจับไม่มีลูกบิดเลยครับคือเราต้องการเป็นคอนเซ็ปต์ที่เหมือนว่าให้ประตูเนี่ยมันกลืนไปกับผนังให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราเป็นโทนสีขาวแล้วประตูก็จะใช้การผลักเอาครับผมเหมือนเป็นประตูลับประมาณนั้นลับเหมือนจะมีแค่คนในบ้านเท่านั้นที่จะรู้ว่าพื้นที่ข้างหลังคือพื้นที่อะไรมันเหมือนในการ์ตูนหรือในหนังที่เราเคยดูที่เหมือนแบบเป็นประตูลับเจ้าของบ้านเขาก็สนุกไปกับเราเขาบอกดีเพราะว่าเนื่องจากที่เล่าตอนแรกว่ามันมีการแบ่งพื้นที่ที่เป็นส่วนPublic แล้วก็ private ที่มันต้องเชื่อมเข้าถึงกันอะไรเงี้ยซึ่งคอนเซปต์นี้มันก็เอามาใช้ได้คือสมมติถ้าเป็นคนนอกมาใช้งานเขาอาจจะไม่กล้าผลักไปเพราะก็ไม่รู้ด้วยว่าคือห้องอะไรแล้วก็หรืออาจจะคิดว่าเป็นผนังด้วยอะไรใช่ประมาณนั้นครับโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มจากมาลองดูตรงนี้เดี๋ยวให้พามาดูนิดนึงครับว่าอันนี้เป็นพื้นที่อะไรด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้คือเราเปิดเป็นลักษณะไหนฮะอันนี้จะเป็นประตูไพวอตบานใหญ่เลยครับอันนี้ครับก็คือเป็นสวิงแบบนี้เลยใช่ครับด้านหลังเป็นแบบครัวเนอะใช่ครับคืออันเนี้ยเขาตั้งใจว่าให้ครัวอยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาต้องการความ privacy มากๆถ้าคนนอกมาใช้สตูดิโออย่างเดียวอย่างเงี้ยเขาก็สามารถปิดตรงเนี้ยเพื่อให้มีแค่พื้นที่ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเขาใช้งานเองหรือว่าเกิดมีเพื่อนๆมาเป็นกลุ่มแล้วอยากเชื่อมพื้นที่นี้กับส่วนครัวที่ว่าสามารถทำอาหารแล้วก็ทานได้เลยอะไรเงี้ยก็สามารถเปิดค้างไว้ได้ใช่2ประตูนี้ก็จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือจะเป็นประตูที่ใหญ่กว่าปกติเพื่อที่จะอย่างที่สแตมบอกว่าเชื่อมต่อพื้นที่ได้มากขึ้นครับแล้วอย่างประตูอีก1บานด้านหลังฮะเปิดได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นประตูลับเหมือนกันถ้าเกิดคนทั่วไปมาจะชอบเปิดประตูนี้ซึ่งเปิดไม่ได้นะครับจะต้องเปิดประตูนี้ฝั่งนี้ครับซึ่งจะเชื่อมพื้นที่เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้จะเป็นทางที่ขึ้นบันไดเป็นของคนในบ้านที่จะขึ้นไปชั้น2ใช่ถ้าคนนอกก็ขึ้นข้างนอกขึ้นลิฟต์อะไรแต่ว่าถ้าคนในบ้านเขาก็จะใช้บันไดตรงนี้เป็นหลักจริงๆมันก็เหมือนมีกิมมิคมีหรือใช้คำว่าเป็นแบบเป็น experience ใหม่ๆก็ได้นะที่มันเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรูปแบบบ้านที่ไปเข้าทั่วไปที่เราเคยเห็นอะไรใช่ประมาณนั้นครับแล้วอย่างเรื่องของไฟเองเนี่ยพอสมมติว่าเราเลือกเป็นแบบคูลไว้วอร์มไว้หรือว่าเดย์ไลท์เนี่ยมันก็น่าจะไปส่งผลกับพวกโทนสีของผนังพื้นหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ด้วยใช่ไหมฮะอย่างนี้เราควรจะเลือกเป็นแบบไหนที่มันอาจจะไม่ไปฉาบแล้วก็ทำให้ผนังหรือมูดโดยรวมของห้องมันเปลี่ยนโทนสีไปเนื่องด้วยพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับเป็นสตูดิโอถ้าเกิดเราใช้แสงที่อุ่นไปแบบสีวอร์มไว้ก็จะไม่เหมาะกับการทำงานใช่ครับทีเนี้ยบริเวณนี้เราเลยเลือกเป็นสีคูลไว้ซึ่งจะไม่ได้ขาวเหมือนเดย์ไลท์แต่ก็ไม่ได้วอร์มหรือสบายตาเกินไปเหมือนวอร์มไว้ครับใช่นักสีตรงกลางตรงนี้เราก็มีการลองเทสให้กับเจ้าของบ้านก่อนซึ่งพอลองเทสแล้วอันเนี้ยเหมาะสุดแล้วก็ดูทำงานได้อย่างสบายตามากที่สุดก็จะเลือกเป็นสีคูลไว้ครับโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวจะให้ตามกับแผนพาขึ้นไปชั้น2ต่อนะฮะได้เลยครับ
อนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะให้แตมกับแพนย้อนเล่าให้เราฟังนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราเดินขึ้นบันไดภายนอกมาแล้วก็จะเห็นพื้นที่ส่วนของคอร์ทที่จริงๆมันก็เชื่อมโยงกับส่วนของคาเฟ่ที่อยู่ลึกๆเนี่ยอย่างอันนี้ต้นนี่เลือกเป็นต้นอะไรฮะต้นนี้จะเป็นต้นมะขามเทศด่างครับความพิเศษของมันจะอยู่ที่ตอนที่เราตัดแต่งกิ่งใบอ่อนที่แตกครับจะเป็นสีชมพูทีเนี้ยต้นเนี้ยทั้งต้นก็จะเป็นสีชมพูทั้งต้นเลยใช่แล้วด้วยเชฟด้วยฟอร์มด้วยกิ่งก้านนะครับจะดูเป็นสเคาเจอร์แต่ว่าถ้าเกิดในทางกลับกันครับถ้าเราปล่อยให้ยาวนิดนึงใบก็จะลู่ลงมาจะได้ฟิลเหมือนคล้ายๆหลิวก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งใช่ครับแล้วก็นอกเหนือจากพื้นที่สีเขียวที่เราเห็นมุมนี้แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเห็นว่ามีฝั่งด้านหน้าบ้านด้วยนะใช่ครับซึ่งก็ไปได้ต้นไม้จากเพื่อนบ้านเอาจะเห็นว่ามีการทำฟาสาดเป็นแนวถี่ๆเลยนะครับก็จะมีช่วยเรื่องของสายไฟด้านนอกใช่ถ้าไม่มีในส่วนของชั้นเนี่ยครับสายไฟด้านนอกก็จะไทยแลนด์ถือว่าชัดมากใช่ครับแล้วก็ทีนี้พอเราเข้ามาถึงตรงนี้ฮะเดี๋ยวค่อยๆไล่ฟังก์ชันกันแล้วกันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นมุมทำงานซึ่งเรามีคุยไว้ชั้น1แล้วนะว่าอาจจะมีการโยนไอเดียส่งของอะไรกันได้นะแล้วก็ในส่วนของห้องโล่งๆตรงนี้ก็คือเป็นสตูดิโอซ้อมเต้นใช่ไหมฮะใช่เป็นสตูดิโอสำหรับซ้อมเต้นสอนเต้นถ้าจะมาใช้สตูดิโอซ้อมเต้นเนี่ยเดินขึ้นบันไดจากด้านนอกแล้วก็ไม่ต้องเข้าผ่านด้านในสามารถเข้าจากด้านนอกได้เลยครับก็จะมีระเบียงใหญ่เป็นพื้นที่พักคอยก่อนแล้วก็จุคนได้ประมาณ1ครับสมมติถ้าคุณพ่อคุณแม่มาให้ลูกมาเรียนก็นั่งรอข้างนอกได้ครับกับมองเวลาลูกซ้อมเต้นได้เหมือนกันถ้าเราเปิดม่านครับแล้วก็เรามีการเลือกใช้ตรงกระจกฟิกบานฟิกเนี่ยครับเพื่อให้คนสามารถเห็นอินเทอร์แอคชั่นกันทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบกลุ่มเพื่อนเยอะเวลากลุ่มเพื่อนมาบางทีมาเช่าสตูดิโอเนี่ยก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆกันมาเช่าหรือว่าซ้อมเต้นอย่างเงี้ยบางทีถ้าไม่ได้เป็นคนนอกมาเช่าก็เป็นแบบกลุ่มเขาที่เป็นทีมเต้นเขามาเองเขาก็จะรู้จักกันหมดเขาอยากให้พื้นที่ตรงนี้สามารถรองรับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสนุกสนานอินเทอร์แอคกันได้เต็มที่ครับมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวที่นั่งตรงนี้ครับมันเห็นว่าเหมือนเอาเป็นแบบสเก็ตบอร์ดมาทำมาใช่อันนี้เป็นของทางเจ้าของบ้านคือเขาก็ชอบเหมือนว่าเขาทำเสื้อผ้าสำเร็จรูปเองแล้วเขามีความชอบเรื่องกีฬาเอ็กซ์ตรีมเล่นสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะชอบเหมือนคัสตอมเอาของนู้นของนี้มามันก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Canvas House ด้วยนะครับเพราะว่าเขารีเควสเลยว่าบ้านหลังนี้ไม่เอาฟิกเฟอร์นิเจอร์ครับเขาอยากได้เป็นรูสหมดเลยเพราะว่าเขาอยากแต่งเติมเองอยากแต่งเติมสีสันเข้ามาในตัวบ้านสีขาวหลังนี้ของเขาเองคือจะไม่ต้องมีบิวอินใดๆเลยครับแล้วก็ส่วนของด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ตามมีบอกก่อนแล้วก็เป็นเหมือนเป็นโซนเหมือนอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมใช่เหมือนว่าตั้งแต่ชั้น2ชั้น3ครับคือจะมีประตูที่เราเห็นล่องรูฟอยู่นิดนึงเนี่ยครับถ้าผลักเข้าไปเนี่ยจะเป็นโซนด้านหลังซึ่งสามารถขึ้นบันไดขึ้นมาจากโซนด้านหลังจากชั้น1เมื่อกี้ได้นะครับแล้วก็โซนด้านในเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เป็นขาวๆอย่างนี้เหมือนกันประตูไม่มีลูกบิดเหมือนกันแต่ว่าถ้าผลักประตูเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนสตูดิโอเล็กๆสำหรับน้องๆในทีมครับก็จะมีชั้นละ3ห้องอย่างมุมโน้นเองก็มีประตูเหมือนกันนะใช่สามารถเดินเข้าออกได้ครับก็เหมือนว่าประตูที่เราเห็น2บานเนี่ยครับก็คือเป็นประตูสำหรับที่คนในจะใช้เข้าออกเหมือนเป็นโฟลว์ที่เขาสามารถเชื่อมถึงกันได้ระหว่างข้างในข้างนอกหรือว่าถ้าสมมติปกติแล้วคนในทีมอย่างเงี้ยก็จะใช้แค่บันไดข้างในคนนอกก็ใช้บันไดแยกข้างนอกใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนในต้องออกมาเซิร์ฟข้างนอกหรือว่าต้องออกมาทำอะไรข้างนอกอย่างเงี้ยเขาก็สามารถเข้าออกได้ทุกชั้นที่จะมีประตูซ่อน2ฝั่งอันนี้ทุกชั้นครับก็จะเห็นว่าวิธีการวางแปลนหรือว่าจัด separation เพื่อแบ่งระหว่าง public private ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะแล้วก็ไม่กวนกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น3กันต่อครับได้ครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับโอ้สเปซตรงนี้น่าสนใจเลยเนาะขึ้นมาชั้นนี้ผมต้องขออนุญาตใส่แว่นกันแดดต้องบอกว่าก็ตามสภาพแบบว่ามันก็รู้สึกว่าร้อนจริงแล้วก็แสงเริ่มจ้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าชั้น3เนี่ยต้องบอกว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันตรงนี้มันเริ่มเป็นพื้นที่ private ของเจ้าของแล้วใช่ไหมฮะครับใช่ก็จะมีห้องนั่งเล่นหลักเจ้าของบ้านคือห้องนั่งเล่นเนี้ยจะไว้รับแขกที่เป็นเพื่อนเจ้าของบ้านคือความพิเศษของวิวชั้นนี้คือถ้าเป็นช่วงเดือนกุมภามีนาครับต้นไม้เนี้ยจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูครับแล้วมันก็เลยมีการแบบ
ปรับแก้หน้างานเพราะว่าจริงๆตามแบบที่เราออกแบบอะครับคือตัวฟาสาดต้องปิดทั้งหมดแต่ว่าทีเนี้ยพอกำลังเริ่มก่อสร้างเนี่ยแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยมาเห็นว่ามันเป็นสีชมพูแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากได้วิวเนี่ยเต็มๆก็เลยมีการชิปฟาสาดเนี่ยลงไปปิดสายไฟแทนเพื่อที่จะเปิดมุมมองฝั่งนี้ครับผมอันนี้คือมันเป็นต้นอะไรฮะชมพูพันทิพย์ใช่ครับเป็นต้นชมพูพันทิพย์ซึ่งเราก็เรียกว่าขโมยขอยืมวิวของข้างบ้านมาใช้ประโยชน์ครับเราก็มีการไปสืบมาว่าข้างบ้านไม่มีแพลนว่าจะตัดแน่ๆเราก็เลยสืบมาด้วยใช่ก็เลยเลือกที่จะยอมที่จะเปิดเพื่อแลกกับวิวนี้ดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดอนาคตเกิดมีแผนเปลี่ยนอาจจะต้องมีฟาสาดหรืออะไรใดๆก็ว่าไปครับแต่ถือว่าได้วิวที่ดีเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ที่บอกว่าเป็นนั่งเล่นคือถ้าสมมติว่ามีเพื่อนมาจริงๆเขาอาจจะขึ้นลิฟต์ไปเลยก็ได้ใช่ไหมฮะใช่ก็จะให้ขึ้นลิฟต์มาได้เลยครับผมคือการวางตำแหน่งลิฟต์ก็จะให้อยู่ประมาณเหมือนเซมิเอาท์ดอร์กึ่งนอกกึ่งในเนอะจะได้เลือกไปสู่ฟังก์ชันอื่นๆได้ใช่แล้วก็ไหนๆเราพูดถึงฟาสาดแล้วเราเชื่อมมาถึงฝั่งด้านข้างนี้ด้วยกันก็คือเป็นฝั่งทิศตะวันออกใช่ไหมฮะใช่การดีไซน์ฟาสาดมุมนี้แล้วก็เรื่องของบันไดที่มันต่อเนื่องมาเนี่ยมันมีการคิดยังไงบ้างฮะด้วยความที่ว่าบริเวณชั้นนี้เราจะมีคอร์ดตรงกลางแล้วก็มีห้องนั่งเล่นใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าเป็นวิวที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยอยากที่จะเปิดรับที่สุดนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะมีเรื่องของความ privacy ที่คนนอกจะมองเห็นทีนี้เราก็เลยมีการใช้ตัวฟาสาดเนี่ยที่เป็นสกรีนมาบังซึ่งสกรีนตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ในตอนเช้าเงาที่ทอดลงมาเนี่ยจะทอดลงมาเป็นเส้นแนวนอนครับผมก็จะได้อีกเอฟเฟกต์นึงครับผมแล้วพอพระอาทิตย์เริ่มเปลี่ยนผ่านไปเนี่ยตัวเฉดของเงาก็จะเปลี่ยนไปตามการเวลาที่พระอาทิตย์โคจรครับผมแล้วก็ในส่วนของฟาสาดตัวนี้สามารถเปิดได้90องศาครับซึ่งวิวฝั่งนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ร้างๆอยู่นะแล้วก็วิวเปิดโล่งใช่เป็นพื้นที่โล่งอย่างการดีไซน์ตรงที่ส่วนที่มันเปิดได้ก็คือมันจะมีแค่ผนังส่วนนี้ใช่ไหมไอ้ส่วนตรงฝั่งนี้เปิดไม่ได้นะจะเป็นเปิดได้เฉพาะส่วนที่เราเอื้อมมือถือครับผมอย่างตรงนี้เป็นส่วนบันไดเราเอื้อมไม่ถึงอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นฟิกไว้เปิดไม่ได้แต่ว่าถ้าบริเวณชั้น2ด้านหน้าตรงระเบียงครับผมกับบริเวณส่วนนี้ที่คนเอื้อมมือถือก็จะเป็นให้เปิดได้ครับอย่างในเรื่องกลไกของการเปิดเนี่ยเราดีไซน์มายังไงฮะด้วยกลไกครับที่เราอยากจะให้มองจากด้านนอกเป็นผืนเดียวกันทั้งหมดเราเลยเลือกใช้ที่ไม่มีเฟรมเราจะดูเป็นซี่ระแนงทั้งหมดถ้ามองจากภายนอกจะเหมือนเป็นบานฟิกทั้งหมดเราใช้ตัวคล้ายๆบานเปิดในสมัยก่อนที่ว่าเป็นขายื่นออกไปใช่แต่เรื่องระยะเราก็มีการเทสโหลดเพื่อให้ไม่หนักเกินไปแล้วก็เปิดได้อย่างเบาอยู่เหมือนเป็นหน้าต่างยุคก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ใช้แบบนี้มันก็อาจจะเห็นจุดหมุนที่อยู่ด้านข้างเนี่ยแล้วก็รูปด้านไม่สวยไม่คลีนเท่าไหร่ครับแล้วก็ส่วนของระแนงตรงนี้ก็คือเป็นอลูมิเนียมอย่างที่คุยกันไปนะครับส่วนมุมตรงนี้เองก็เมื่อกี้ที่แต้มก็เล่าว่ามันเป็นเหมือนprivate courtyard เลยเวลามีเพื่อนมาปาร์ตี้กันได้แล้วก็วางเป็นซิลเวอร์โอ๊คไว้นะฮะใช่เหมือนไอเดียเราคือเราคิดว่าเรายกเหมือนบ้านทั่วไปครับเราจะมี living room อยู่ชั้น1แล้วเราก็ได้เห็นต้นไม้เห็นอะไรเงี้ยก็คือเรายก living room ขึ้นมาอยู่ชั้น3เลยใช่จะมีบาร์เป็นแพนทรีนั่งกินข้าวกันได้แฮงเอาท์กันได้หรือจะกินหมูกระทะแล้วมันก็จะคอนเนคขึ้นไปถึงชั้นสระว่ายน้ำได้ครับไม่แน่ใจว่าพูดแบบนี้เลยว่าอาคารนี้มันมี4ชั้นแล้วก็2ชั้นล่างก็เหมือนจะเป็นแบบพับลิกนะแล้วก็มีการยกบ้านขึ้นมา2ชั้นขึ้นมาอีกใช่เพราะว่าถ้าเราดูที่ชั้น1ชั้น2ครับจะมีการล้อที่ชั้น3ชั้น4เหมือนกันชั้น1ชั้น2จะมีการใช้ดับเบิลวอลลุ่มภายในใช่ไหมครับชั้น1ชั้น2ซึ่งชั้น3ชั้น4ครับเราก็ใช้ภาษาเดียวกันแต่ว่าชั้นนี้ก็จะพิเศษที่ว่าเราไม่มีหลังคาแล้วก็จะได้อีกฟีลลิ่งนึงก็ยังได้ความรู้สึกที่คล้ายๆกับชั้น2อยู่ชั้น1ชั้น2ทีนี้อย่างการที่เราปลูกต้นไม้บริเวณชั้นนี้เนี่ยเรื่องของกระบะเรื่องของการรั่วซึมการระบายน้ำนี่มันมีแบบดีเทลยังไงบ้างไหมครับที่ต้องคำนึงหลักๆอันดับแรกเลยครับตัวกระบะเราต้องมีตัวระบายใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดที่เราเห็นตรงนี้ครับที่เป็นกรวดทั้งหมดเราจะฝังฟอร์เดนไว้ประมาณ4จุดก็คือรอบเลยอันนี้เพื่อโปรเทคต้นไม้ด้วยแล้วก็เรื่องน้ำขังครับผมแล้วก็ตัวกระบะครับเนื่องด้วยเราไม่อยากกดลงไปที่พื้นเพื่อไปกระทบกับชั้น2เราก็เลยเลือกที่จะทำเป็นกระบะขึ้นมาแต่ว่าตัวดีเทลกระบะครับเราก็มีการเล่นลูกเล่นด้วยการซ่อนไฟนิดนึงเพื่อให้แมสของตัวกระถางไม่ได้หนักเกินไปครับตัวต้นไม้อะครับเป็นซิลโอ๊กด้วยขอดยาที่ไม่ได้ใหญ่มากครับการที่เป็นฟอร์มชะลูดสูงก็ทำให้ดูโปร่งขึ้นครับแล้วก็แน่ๆ make sure ว่ายอดต้นไม้จะขึ้นไปถึงชั้นห้องนอนเพราะจริงๆเห็นอยู่ว่าห้องนอนก็เป็นกระจกบานใหญ่เลยนะใช่แล้วก็มองมาเห็น
แต่ว่าอย่างซิลเวอร์โอ๊กเองมันก็มีความสวยแบบฟีลลิ่งบรรยากาศได้แต่ว่าคือใบของมันอาจจะไม่ได้แผ่แบบหรือสร้างร่มเงาขนาดนั้นมากนะใช่ครับหลักๆจะเน้นไปทางสร้างเชดดิ้งอย่างเช่นที่พื้นเนี่ยครับหรือตอนเวลาช่วงเช้าเงาที่สาดก็จะไปกระทบกับผนังก็จะเกิดเป็นเชดดิ้งให้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วก็อย่างตรงนี้มันจะมีพื้นที่เช่นบันไดที่อยู่ภายนอกมันยังคงเป็น PU แต่ว่าก็มีการเปลี่ยน texture อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็คือเป็นการโค้ดที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับสียังเป็นสีเดียวกันหมดแต่ว่า texture จะต่างกันใช่มีความหยาบขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นเซมิเลยมีฝนเปียกแต่ว่าหลักๆลูกค้าก็จะขึ้นใช้ลิฟต์เป็นหลักตรงนี้เป็นเฉพาะตอนที่ฝนไม่ตกหรือว่าขึ้นลงไวๆปฏิสัมพันธ์กันระหว่าง2ชั้นครับอย่างฝนตกหนักๆมาตรงนี้ก็คือเคยเจอเหมือนกันก็ระบายได้ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ไม่มีปัญหาครับใช่แต่ก็มีข้อสังเกตตรงเรื่องที่ชายคาครับใช่เพราะว่าชายคาเราเสมอพอดีใช่ครับแล้วแต่ว่าเราทำฟอร์เดนไอตัวหรือสโลปตรงนี้ครับให้ลาดลงไปก็ไหลลงไปตรงกลางด้วยใช่ก็ตรงนี้ก็ยอมรับว่ามีการแก้ดีเฟกต์หลายรอบอยู่เพื่อให้สโลปเมคชัวร์ว่าแบบไหลลงไปที่ตัวคัตเตอร์ได้ครับมันมีดีเทลอีกนิดนึงที่มีคุยหลังไมค์แล้วพี่อยากให้เล่าถึงก็คือเรื่องของไอตัวกระจกที่เป็นดีเทลกับตัวของบันไดอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างเป็นราวกันตกอะไรแบบนี้ฮะที่บอกว่ามันก็อยากจะให้มันดูเรียบกริบอะไรแบบนี้นะใช่เป็น requirement เป็น requirement เจ้าของบ้านเลยครับว่าเนื่องจากตัวบ้านที่แบบขาวขนาดนี้แหละเขาอยากให้บ้านเขารู้สึกว่ามันคลีนมากที่สุดก็คือไม่อยากได้กระจกที่มีเฟรมเลยอยากเป็นบานที่ฟิกแล้วก็ฝังลงไปทีนี้มันก็ต้องมีการเตรียมหน้างานอย่างตรงช่วงบันไดอย่างเงี้ยที่พี่แก๊ปเห็นนะครับมันก็ต้องมีการสอดร่องเตรียมไว้ก่อนต้องเคลียร์แบบตั้งแต่ก่อนที่เขาจะก่อเลยเหมือนมีการตัดกระจกจากโรงงานมาแล้วก็แต่ก่อนที่จะตัดอะครับเราก็จะมีการทำไม้แบบก่อนแบบที่เป็นแบบกระจกจริงที่จะฝังลงไปครับถ้าพี่แก๊ปเดี๋ยวลองไปโยกดูจะมีความแข็งมากว่าเหมือนเป็นเทคนิคที่คุยกับช่างแล้วก็ปรึกษาว่าทำยังไงให้แข็งที่สุดเพราะว่าเดฟของเราครับไม่อยากเจาะลงไปลึกก็มีการใส่นอนซิงค์หรือว่าเพิ่มความแข็งแรงอื่นเข้ามาใช่เป็นดีเทลเทคนิคของช่างคือถ้าลักษณะการฝังแบบนี้เนี่ยก็คือจริงๆก็อาจจะต้องฝังลึกนิดนึงเพื่อให้มันดูแข็งแรงเวลาจับมันไม่สั่นไม่โยกอะไรแบบนี้ใช่ไหมใช่ครับแต่อันเนี้ยเรามีพื้นที่แก็บที่จะขุดลงไปได้น้อยแล้วมันลงไปประมาณสักเท่าไหร่ฮะสักกี่เซนประมาณ5เซนครับ5เซนใช่ครับแต่ว่าก็เพียงพอนะเพียงพอครับถ้าตามปกติเขาจะลงประมาณ10เซน15เซนใช่เหมือนคีย์หลักจะอยู่ที่เรายึดรางกับพื้นแล้วก็ตัวรางอะลูครับจะต้องอาจจะมีการใส่นอนซิงค์เพื่อเพิ่มความแข็งแรงกับตัวกระจกใช่ครับครับโอเคซึ่งก็จะเป็นดีเทลที่นอกจากพวกการตกตรงนี้อย่างเมื่อกี้ที่เราอยู่ชั้น2ตรงห้องทำงานครับตรงดับเบิลรูมตรงนั้นก็คือเหมือนกันใช่ไหมดีเทลเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับหรืออย่างห้องตรงนี้ห้องนั้นก็ต่างก็จะเห็นว่าพยายามจะให้ไม่มีเฟรมเลยใช่คือเป็นฟิกที่แบบโปร่งๆคลีนๆที่สุดอะไรอย่างนี้ครับเหมือนเขาอยากเห็นภาพที่ไม่มีเส้นตั้งกันอยากให้ทุกวิวที่เขาเห็นมันเหมือนเป็นแบบเป็นวิวที่เต็มที่ที่เคลียร์จริงๆเหมือนดูภาพวาดอยู่แล้วก็ยังมีดีเทลตรงที่ว่าขอบมุมกระจกนั้นโค้งด้วยเนอะใช่ครับอย่างอันนี้ก็ต้องวัดระยะไว้ก่อนครับอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเพราะว่าพอเวลาขึ้นมาจากลิฟต์ครับชั้นเนี้ยเริ่มเป็นโซน private แล้ว first impression แรกที่ลูกค้าออกมาจากลิฟต์ตอนแรกเป็นกระจกเข้ามุมรู้สึกว่าปะทะเกินไปอันนี้ก็มีการ develop หน้างานนี่เรามาปรับหน้างานใช่ครับก็จะมีความซอฟต์ขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยแตกต่างจากชั้น2ครับก็ถือว่าก็เป็นดีเทลเล็กแต่ก็รู้สึกได้นะครับใช่งั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พาขึ้นไปดูชั้น4กันต่อครับครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องนอนแล้วนะครับมุมนี้มองไปก็สวยเนอะมันก็เชื่อมโยงไปเห็นชั้น3ด้านล่างนะครับแล้วก็เห็นชั้น4ที่เป็นสระว่ายน้ำครับแล้วก็เห็นขอบตรงกลางต้นซิลเวอร์โอ๊คด้วยทีนี้พอเราเข้ามาดูภายในส่วนของห้องนอนเองก็ยังคงเห็นการเจาะช่องแสงที่มันก็อย่างมุมนี้เหมือนจะเป็นคอร์ดอะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่คอร์ดนี้จะใช้เชื่อมระหว่าง3ห้องครับก็คือส่วนของห้องนอนนะครับก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ส่วนของwalk-in closet แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนในสุดเป็นส่วนของห้องน้ำครับผมส่วนของห้องน้ำก็จะสามารถเปิดได้เพื่อระบายอากาศ
ครับผมแต่ว่าอย่างห้องนอนนี้จะเป็นบานฟิกเปิดไม่ได้รับแสงอย่างเดียวก็ถือว่าคอร์ดเดียวแต่ได้ประโยชน์3ส่วนเลยนะ3ส่วนครับแล้วก็ฝั่งนี้เองก็มีอีก1ช่องแสงด้วยนะที่สามารถมองไปเห็นเมืองฝั่งทิศตะวันออกได้ครับผมแล้วก็มีม่านปิดถ้าสมมติว่าแสบตาเกินไปครับอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือสเปซของห้องนี้เนี่ยฝ้าเพดานมันสูงกว่านะครับสูงกว่าชั้นล่างๆที่เราเห็นมาเนื่องด้วยแบบชั้นนี้เป็นชั้นที่อยู่บนสุดเรามีพื้นที่ด้านบนเหลือแล้วก็ด้วย requirement ที่อยากให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งเราก็เลยดันฝ้าขึ้นไปที่ 3.2 เมตรครับผมเพื่อให้สเปซดูโปร่งโล่งมากที่สุดรับกับกระจกที่เปิดทั้ง2ด้านแล้วก็เรื่องของ lighting เราก็จะเห็นว่านอกจากมันมีดาวไลท์แล้วมันมีเป็นแบบเหมือน indirect ที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับเหมือนเราก็พยายามแยกไฟที่เราใช้งานกับไฟที่เป็น ambient ให้ชัดเจนเลยครับไฟที่เป็นดาวไลท์เราก็เลือกขนาดที่พอเหมาะครับถ้าเกิดเห็นเปรียบเทียบกับชั้นที่เราขึ้นมาครับชั้น2อะไรอย่างเงี้ยครับชั้นนี้จะเล็กกว่าครับแต่ว่าคุณภาพแสงก็จะเพียงพอต่อการใช้งานครับผมครับซึ่งพอเรามองไปด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่าฝ้าที่มันเรียบๆคลีนๆแล้วเนี่ยขนาดของตัวโคมเนี่ยก็มีผลสำคัญเหมือนกันใช่ครับเพราะมันเป็นโคมเล็กๆแล้วก็กระจายตามจุดต่างๆแต่เราเอาให้ลงฟังก์ชันที่มันแบบใช้งานจริงๆเท่านั้นนะอันนี้ก็จะเป็นไฟของแบรนด์Lumencraft นะครับจะอยู่ที่ 4,000K แล้วก็ค่อนข้างจะสบายตาดูแบบละมุนตาอย่างนี้นะยิ่งถ้าเป็นพื้นที่พักผ่อนเนี่ยก็เราอาจจะไม่ได้อยากได้แสงที่มันจ้ามากครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเน้นเรื่องว่าถ้าเกิดใครกำลังทำบ้านหรือต้องการสเปซที่มันเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นมินิมอลคลีนๆเนี่ยครับการที่เราไม่ได้มีเอลิเมนต์ขนาดใหญ่ๆที่อาจจะไปรบกวนหรือไปทำลายภาพรวมที่เราอุตสาห์สร้างมาแบบนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับโอเคครับทีนี้ในส่วนของห้องนอนเนี่ยอยากให้พูดถึงห้องน้ำหน่อยครับก็จะเห็นว่าก็พยายามจะเป็นขาวจะมีการเปลี่ยนวัสดุแล้วใช่แล้วก็อาจจะไม่ได้ขาวเหมือนพื้นที่โซนอื่นนะได้เนื่องด้วยพื้นที่ห้องน้ำครับเรามีโซนแห้งโซนเปียกแต่ว่าเนื่องด้วยมันอาจจะมีการลื่นเราเลยเลือกวัสดุที่เป็นกระเบื้องครับแต่ทีเนี้ยเราเล่นลูกเล่นนิดนึงแทนที่จะเรียบเราเลือกเป็น texture ก็จะมีลายสเลดนิดครับผมอย่างกระเบื้องที่ใช้ในห้องน้ำเนี่ยมันก็ต่อเนื่องไปถึงโซนที่เป็นสระว่ายน้ำอะฮะครับใช่เป็นตัวเดียวกันเลยเนาะใช่คือแทนที่เราจะใช้วัสดุหลากหลายเราเลือกที่จะใช้วัสดุที่มีการล้อกันครับอย่างการดีไซน์ส่วนของสระว่ายน้ำนี่ทั้งในเรื่องของระบบของสระแล้วก็เห็นว่าความลึกของสระมันก็แตกต่างจากทั่วไปด้วยใช่ไหมฮะครับหนึ่งคือระยะของสระเนี่ยจะไม่ได้ลึกแบบทั่วไปที่เป็นขนาดลึก1.20 เมตรนะครับอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ90 เซนเพื่อที่ว่าจะลงไปแช่ตัวได้หรือว่าเด็กๆมาว่ายเล่นน้ำได้ปกตินะครับแต่ว่าที่ว่าต้องไม่ลึกมากเนี่ยเพราะว่ามันจะส่งผลถึงเรื่องโครงสร้างนะครับแล้วก็มันจะไปเอฟเฟกต์กับระยะความสูงฝ้าของชั้น3แต่ว่าเราก็จะมีการยกระดับถ้าพี่แก๊ปมองไปครับคือจากห้องนอนเนี่ยเดินออกไปถ้าจะขึ้นไปสระว่ายน้ำเนี่ยเราจะมีการยกระดับสเต็ปขึ้นไป3ขั้นนะครับมันก็จะช่วยเรื่องของเดฟที่มันจะลงไปข้างล่างครับผมแล้วก็เรื่องของงานระบบก็ไปอยู่ในส่วนของชั้น3ครับผมก็จะเป็นห้องข้างๆตัว living นะใช่แล้วก็ในส่วนของเด็กของพื้นที่สระว่ายน้ำครับเราก็มีการเพิ่มระยะของตัวเด็กตัวระเบียงเนี่ยให้กว้างพอสมควรนะครับเพราะว่าตามการใช้งานของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้พื้นที่ส่วนนั้นไว้สำหรับเล่นน้ำเดียวเขาอยากให้เหมือนว่ามีพูลปาร์ตี้ที่มันจะล้อมากับบริเวณชั้น3ที่เป็นบาร์สามารถขึ้นมาพูลปาร์ตี้ได้หรือว่าถ้าแบบช่วงเย็นๆอากาศดีๆเขาอยากมาดูพระอาทิตย์ตกมากินข้าวข้างบนทานข้าวข้างบนอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเกิดจากการใช้งานจริงเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือเจ้าของบ้านก็บอกว่าบางทีเขาชอบมากเลยเหมือนว่าเขาเอาหมูกระทะเนี่ยมาตั้งตรงนี้เลยแล้วเพื่อนเขาแบบมีลูกๆอะไรเงี้ยก็แบบใช่ก็ลูกๆก็เล่นน้ำกันริมสระแล้วเขาก็แบบนั่งคุยกันแฮงเอาท์กันแบบริมสระตอนเย็นๆได้ครับผมครับทีนี้หลังจากที่เราได้ดูบ้านครบเรียบร้อยแล้วฮะก็อยากจะให้ตามกับแพนแชร์มุมมองหรือว่าไอเดียต่างๆเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ฮะเผื่อคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับของผมเป็นเรื่องแบบความประทับใจกับความ challenge ในบ้านหลังนี้นะครับพี่แก๊ปเหมือนว่าเพราะว่าตอนที่เราเริ่มออกแบบบ้านหลังนี้คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีความต้องการที่เขาชัดเจนมากเหมือนเขาอยากได้บ้านสีขาวเลยแล้วอยากได้ฟังก์ชันที่มันแบบมีทั้ง Public และ Private
ที่มันชัดเจนขนาดนี้รองรับคนนอกได้อะไรเงี้ยซึ่งความท้าทายของเราคือเราจะทำยังไงให้ทางเจ้าของบ้านเองเนี่ยอยู่แล้วเขามีความสุขที่สุดก็สตาร์ดี้ไปกับทางเจ้าของบ้านเหมือนกันครับซึ่งพอมันออกมาแล้วเจ้าของบ้านเดินวนดูอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยเนี่ยเพื่อนพี่มาเราชอบมากเลยอันนี้ก็แบบเป็นความประทับใจว่าเฮ้ยมันเวิร์กนะอย่างจริงๆบ้านสีขาวอย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนจะชอบครับผมแต่ว่าอันเนี้ยคือต้องยอมรับว่ามันเป็นความชอบเขาจริงๆเพราะเขา requirement ตั้งแต่แรกว่าอยากได้บ้านสีขาวหรือว่าวัสดุพื้นอย่างเงี้ยจริงๆตอนแรกเป็นกระเบื้องนะครับเขาก็มีการ study ไปกับเราว่าเขาชอบวัสดุพื้นผิวนี้นะเพราะว่าเขาทำลานสเก็ตด้วยแล้วเขารู้สึกว่าวัสดุพื้นผิวเนี้ยมันใช้งานง่ายแล้วมันก็ maintenance ง่ายแล้วมันก็ทนทานทางเราก็มา study ต่อกับทางผู้รับเหมาว่ามันได้ไหมมันจะทำยังไงครับผมก็เลยเกิดเป็นการใช้พื้นที่เป็น PU ทั้งหลังอันนี้ขึ้นมาครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องของการสะท้อนอย่างเมื่อกี้ที่ตามเอาแว่นมาใส่คือมันก็มีการใช้งานแบบนี้จริงๆนะใช่ครับใช่แล้วบางวันผมมาอย่างเงี้ยเจอเพื่อนเจ้าของบ้านเขาก็จะชมแบบบ้านสวยมากเลยครับแต่เข้ามาต้องใส่แว่นกันแดดเพราะมันจ้าจริงๆเราเดินขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าทางเจ้าของบ้านเองเขาอยู่ได้เขายอมรับได้แค่แบบคนนอกเข้ามาอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเป็นโจ๊กขำๆไปก็คือต้องบอกว่าสำหรับเจ้าของบ้านเองไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาหรือโอเคมันอาจจะเป็นนิดหน่อยแต่เขาอยู่ในจุดที่เขารับได้เมื่อแลกมากับสิ่งที่มันแบบเหมือนฟูลฟิลเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นครับทีนี้ของแพนบ้างฮะของผมจะเป็นในมุมมองที่เหมือนได้เรียนรู้จากที่นี่ไปด้วยกันกับเจ้าของบ้านยกตัวอย่างนะครับอย่างดีเฟกต์ฝ้าที่เจอล่าสุดนะครับคือความจริงรอยมันมีแค่นิดเดียวเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนื่องด้วยการทาสีที่ทาคนละเวลาพอเวลาเราแต้มไปปุ๊บสีเก่ากับสีใหม่จะไม่เท่ากันถึงแม้ว่าจะมาจากโรงงานเดียวกันสีเกือบจะเป็นล็อตเดียวกันใกล้เคียงกันแต่เวลาผ่านไปโค้ดแบบรหัสสีเดิมรหัสเป๊ะๆเลยครับคนผสมคนเดิมใช่แต่เวลาเปลี่ยนปุ๊บการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คืออาจจะต้องยอมทั้งผืนไปอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเนี๊ยบถ้าเราอยากจะให้ทั้งหมดดูคลีนก็ต้องอาจจะต้องทำทั้งผืนแต่ถ้าเรารับได้นิดหน่อยมองไม่เห็นจุดนี้ไกลตาก็ปล่อยธรรมชาติได้เลยครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็จะย้ำอีกทีนึงว่าอย่างหลายๆคนพอเห็นบ้านที่มันมีดีไซน์แบบจัดจ้านแบบนี้อาจจะมีความรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้มันอยู่จริงได้หรือเปล่าอยู่ยากไหมอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่านี่แหละครับคือทางเจ้าของเขาต้องการแบบนี้จริงๆเป็น requirement มาแล้วเขาก็ยินดีที่จะเหมือนกับว่าเทรดแรกนะบางทีที่อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่าที่ควรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นความชอบเป็น experience เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่นี่แหละที่อยู่อาศัยที่มันแบบพอมันมีการดีไซน์ที่พิเศษขึ้นมามันก็มอบอะไรบางอย่างให้กับคนที่อยู่ได้เหมือนมีประโยคนึงครับตอนที่เราทำหน้างานเนี่ยแหละตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนว่าเจ้าของบ้านพูดกับพวกผมนะว่าเหมือนว่าเราออกแบบจบสวยเราจบใช่ไหมพี่จบที่ภาพแต่ว่าเขาคือคนที่ต้องอยู่ไปตลอดเขาคือคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันทุกวันนะครับคืออันเนี้ยคือความชอบเขาคือประโยคนั้นพวกผมก็ได้เรียนรู้เหมือนกันนะฝังลงไปในจิตใจเลยตอนนั้นคือกลายเป็นว่าเราเองพยายามจะเลือกในแบบที่อยู่สบายขึ้นหรือเปล่าเหมือนเราแนะนำเหมือนเราถ้าเราแนะนำว่าอันนี้อาจจะสบายขึ้นนะพี่อะไรเงี้ยแต่คือมันเป็นความชอบเขาบอกว่าพวกเราทำสวยจบแต่ว่าเขาคือคนที่ต้องอยู่กับมันไปตลอดเพราะว่าเวลาเขาทำบ้านหลังนึงเขาไม่ได้จะอยู่แบบ10 ปี20 ปีอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาทำบ้านสร้างบ้านหลังนึงเขาก็กะอยู่ยันลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยหลังนี้อาจจะเป็นหลังเดียวของเขาก็ได้ครับใช่ครับ